ายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยภัยพิบัติมหันตภัยแห่งธรรมชาติที่มนุษย์ไม่สามารถควบคุมได้ซึ่งภัยพิบัติที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ได้ทวีความรุนแรงและเพิ่มความเสียหายในทั่วทุกภูมิภาคของโลกตลอดจนประเทศไทยเองคงต้องเผชิญหายนะจากภัยพิบัติทางธรรมชาติอีกมากมายจะส่งกำลังเข้าไปในส่วนนี้เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ชัดเจนและแน่นอนว่าจะเกิดขึ้นอย่างไรรุนแรงแค่ไหนและเมื่อไหร่ท้องฟ้ากรีดร้องลมกันโชกแรงนั่นหมายถึงยักษ์ใหญ่ทรงพลังกำลังจะมาเยือนคนพายุนี่คือภัยพิบัติทางธรรมชาติที่สร้างความสูญเสียให้มนุษย์มาแล้วเป็นเวลาช้านานแต่ทุกวันนี้มันทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเราจะรับมือกับมันอย่างไรพายุเกิดขึ้นในทะเลและมหาสมุทรที่มีอุณหภูมิของน้ำสูงกว่า 26 องศาเซลเซียสมีความกดอากาศต่ำเมฆเป็นลำสูงขึ้นไปในอากาศ 10-15 กิโลเมตรพายุที่เกิดในบรรยากาศมีหลายชนิดขึ้นอยู่กับขนาดความรุนแรงและลักษณะของการเกิดของมันโดยมีชื่อเรียกตามสถานที่เกิดต่างๆกันไปประเทศไทยอยู่ในภูมิอากาศเขตร้อนพายุหมุนที่เกิดขึ้นในเขตร้อนและส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนั้นเกิดจากมหาสมุทรแปซิฟิกทะเลจีนใต้อ่าวเบงกอลและทะเลอันดามันโดยมีชื่อเรียกตามความรุนแรงของมันพายุ Depression คือพายุที่มีความเร็วลมไม่เกิน33น็อตหรือ61กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุโซนร้อนมีความเร็วลม34ถึง63น็อตหรือ62ถึง117กิโลเมตรต่อชั่วโมงไต้ฝุ่นคือพายุที่มีความเร็วลม64น็อตขึ้นไปหรือ118กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปมวลอากาศขนาดใหญ่และทรงพลังนี้ก่อให้เกิดคลื่นพายุซัดฝั่งฝนตกหนักและอาจทำให้เกิดน้ำท่วมได้สร้างความเสียหายให้ชายฝั่งทะเลถูกกัดเซาะจนพังทลายความรุนแรงของมันทำให้บ้านเรือนราบเพียงชั่วข้ามคืนก่อให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินภัยพิบัติจากพายุนั้นเราสามารถทราบและพยากรณ์ล่วงหน้าได้ซึ่งนั่นหมายถึงเราสามารถเตรียมพร้อมและรับมือกับภัยพิบัติครั้งนี้ได้การเตรียมความพร้อมและการป้องกันภัยที่เกิดจากพายุ 1. ติดตามข่าวสารและการพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่อง 2. วางแผนการอพยพหนีภัยเก็บของมีค่าและเอกสารสำคัญไว้ในที่ปลอดภัย 3. ออกจากพื้นที่น้ำท่วมถึงไปสู่พื้นที่สูงที่ปลอดภัยแต่หากจะต้องอยู่ในสภาพอากาศที่เกิดพายุหมุนเขตร้อนเราก็ควรรู้จักวิธีรับมือกับมัน 1. หากอยู่ใกล้อาคารหรือบ้านเรือนที่แข็งแรงและปลอดภัยจากน้ำท่วมควรอยู่แต่ภายในอาคารจนกว่าพายุฝนฟ้าคะนองจะยุติลง 2. อยู่ห่างจากบริเวณที่เป็นน้ำขึ้นจากเรือออกห่างจากชายหาดเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายจากน้ำท่วมและฟ้าผ่า 3. ไม่ควรอยู่ในที่โล่งและสูงกว่าสภาพแวดล้อมเพราะอาจได้รับอันตรายจากฟ้าผ่า 4. ออกห่างจากวัตถุที่เป็นสื่อไฟฟ้าทุกชนิด
และไม่ใส่เครื่องประดับที่เป็นโลหะ 5. ไม่ควรอยู่ในที่ต่ำซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้